ผมพาญาติคุณมาเหรอครับครับผมแพทริกเหรอโอ้ไม่นั่นไม่ทำงานหรอกไม่เลยไม่เอาเลยเลยไม่เอาเลยบางวันนอนตื่นบ่ายสองตื่นบ่ายสองตื่นมาเอาข้าวมันไก่หน้าบ้านแล้วกลับไปนอนต่อโอ้โหชีวิตถึงมากินแล้วก็หลับกลับไปนอนอ้าววันนี้ครับเขามากับเพลงนี้คิดถึงเธอฟอร์มชนพิพัฒน์คนไม่แน่นอนมันยอกย้อนเหลือเกินนะใจอันไม่เท่าไรจะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสนวกวนเพราะคิดถึงเธอมันคร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำเช้าเคยลองหักห้ามใจทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวันใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไปแสนไกลมันก็นานหลายปีไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไมเป็นเพราะรักเธอเหลือเกินเกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียวอาจเป็นทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียวโอ้คิดถึงเธอคิดถึงเธอดีครับดีครับร้องเพราะเนอะเสียงดีเพราะตอนแรกผมเกิดมาผมดูก็หน้าตาดีเดี๋ยวเออเสียงผมก็พอใช้ได้อยู่วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจับมาดูจับมาดูชอบก็ไม่บอกดีๆพี่เพราะเสียงคุณจริงๆนะผมชอบมากผมชอบกว่าไอ้แว่นๆนั่นอีกอ่ะโหยเป็นผู้บริหารใหญ่ใครอ่ะใครใส่แว่นเฮ้ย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 ถอดแว่นหรือเปลือกใครวะไม่แล้วมันใหญ่แล้วมันก็มองไม่เห็นมองไม่เห็นด้วยนะเรื่องมองไม่เห็นถอดแว่นแล้วทำไม่ได้เลยอ่ะเออหล่อไปอีกแบบเออเฮ้ยผมชอบคณะเวลาเขาแสดงเอ่ยคือทั้งร้องเพลงทั้งแสดงคุณทำได้ดีมากนะจริงนะมันมีทักษะวันนี้มาไม่ได้ธรรมดาคุณมานี่คุณเล่นละครด้วยไม่ใช่เหรอละครจะออนแอร์ใช่ไหมใช่ครับละครเพลงรำคำเขื่อนแก้วครับครับผมก็เสาร์อาทิตย์ใช่11โมงถึงเที่ยง11โมงถึงเที่ยงติดตามกันนะครับนี่2ท่านก็เล่นด้วยนะครับเชิญพี่ฟอร์มพี่เก่งพี่เก่งพี่ไรอันฮะไรอันแฟมิลี่วันนี้มีญาติมาไหมมีญาติมาด้วยเอ้ยมีญาติมาด้วยขวัญใจของคุณเขาเลยเฮ้ยจริงปะเนี่ยใช่อ้าวอยากเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนมันมีเรื่องราวลึกตื้นมันมีเรื่องราวเรื่องตึกลื่นอะไรนะลึกตื้นหนาบ้างเล่าให้ฟังโอเคงั้นเชิญเข้ามาเลยดีกว่าขวัญใจของคุณฟอร์มเขาสวยมากเลยนุ้ยไม่ชอบเลยเวลาไปกองอ่ะก่อนตอนเช้ายังไม่แต่งหน้าเขาเป็นผู้หญิงที่หน้าสดแล้วแบบว่าแบบผมอยากตื่นมาเจอทุกเช้าเลยอ่ะพูดหลายคนนะบทเนี้ยและเสียงร้องที่โดนใจคณะกรรมการจนมีสิทธิ์ได้เข้าไปคว้าแจ็คพอตในวันนี้ส
วลามันร้องแล้วมันมีเสน่ห์บางอย่างเขาพร้อมที่จะเป็นนักร้องอย่างที่มีกีตาร์เป็นคู่มืออย่างนั้นเลยถ้าคุณปล่อยถูกไปที่คุณเหลือไว้อยู่ในมือผมแจ็คพอตแน่นอนแบงค์สองฟังแบงค์สองฟัง